요나는 선포했습니다. โยนาประกาศแล้วนะครับ 40일이 지나면 무너지리라. ว่าอีก40วันก็กำแพงแรกที่นั้นก็พังลงหมดนะครับ 겉보기에는 절망적인 파멸의 선포였습니다. ทางภายนอกที่คือว่าไม่มีความหวังคือสิ้นหวังแล้วนะครับ 어찌 보면 40일이라는 회개 기간을 줄 테니 어서 돌이키라. จะให้โอกาส40วันต้องรีบกลับใจใหม่นะครับ 하나님이 애타는 사랑의 초대장이었습니다. นี่คือเป็นการชักชวนของพระเจ้าให้แก่เขานะครับ 심판의 목적은 멸망이 아니라 살리는 데 있습니다. คือว่าการพิพากษานั้นก็เป้าหมายของการพิพากษานั้นก็ไม่ได้เป็นโทษอย่างเดียวนะครับต้องให้พ้นคืนนะครับ 전도를 해야 할 그 대상자를 내 기준으로 심판하지 말아야 합니다. คือว่าเมื่อเราจะประกาศให้คนนั้นเราไม่ได้ตัดสินให้เขาก่อนนะครับ 복음의 능력을 믿고 일어나 외치고 선포해야 합니다. เราวางใจในมีฤทธิ์ของความรอดนะครับ 요나는 하나님의 말씀이 두 번째로 임할 때에 순종했습니다. คือโยนานั้นจะได้มาถึงคำตรัสของพระเจ้าครั้งที่สองก็ขอเชื่อฟังนะครับ 일어난 니느웨 사람들에게 심판을 선포했습니다. และชีวิตของเขาจะประกาศให้อายุชาวบ้านของเมืองนีโนเวนะครับ 일어나 니느웨 사람들에게 심판을 외쳤습니다. และชีวิตของเขาเนี่ยมีคำกล่าวมากต่อหน้าเมืองนีโนเวนะครับ 요나는 큰 기대를 하지 않았을 수도 있습니다. อาจจะเป็นโยนาที่ไม่มีความหวังเรื่องนี้มากมายนะครับ 그러나 요나의 외침으로 말미암아 온 성읍이 뒤집혀지는 성령의 역사가 일어났습니다. คำเล่าของโยนานะครับอิทธิพลในทั้งเมืองนีโนเวนะครับ 백성들이 하나님 믿고 금식을 선포합니다. ชาวบ้านที่นั้นเชื่อพระเจ้าและอดอาหารต่อไปนะครับ 굵은 베옷을 입고 회개를 합니다. และเขากลับใจใหม่นะครับ 느니웨 왕 또한 왕복을 벗고 굵은 베옷을 입었습니다. แม้ว่ากษัตริย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ 제위에 앉아 회개했습니다. เขาก็กลับใจใหม่นะครับ 왕은 조서를 내려 선포하였습니다. และกษัตริย์ที่ให้ตั้งไปกฎหมายนะครับ 가축과 소떼 양떼까지도 물도 마시지 못하게 금식을 선포했습니다. ตัวอดอาหารทั้งสัตว์และต่าง 우리는 일어나 선포하고 있습니까? ๆแต่ชีวิตของเราเช่นเดียวกับเรื่องนี้ไหม 우리는 일어나 외치고 있습니까? เราลุกขึ้นแล้วจะให้เข้าประสบความโปร่งให้แก่ผู้ที่ไม่เชื่อหรือเปล่า 예수를 거부하는 완악한 영혼들도 있습니다. เราจะพบกับมีบางคนที่เขาต่อต้านมากเกิดเรื่องพระเยซูนะครับ 저 사람들은 절대 안 믿을 거야 라고 미리 낙심하지 마시기 바랍니다. คิดว่าคนผู้นั้นผู้นั้นจะไม่สามารถเชื่อได้นะครับอย่าสิ้นหวังนะครับ 우리가 입술을 열어서 복음을 선포하기만 하면 됩니다. คือว่ามีหน้าที่ของเราปลดปล่อยเรื่องราวของพระเจ้าให้แก่ผู้อื่นนะครับ 영혼들을 깨우시고 깨우쳐주고 회개케 하시는 분은 오직 여호와 하나님이십니다. เป็นวิธีของพระองค์ที่ให้เขาได้รับเชื่อและต่างๆนี่เป็นอำนาจของพระองค์นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา 요나서 4장을 살펴보겠습니다. ให้เราเป็นฉบับโยนาบทที่4นะครับ 4장 1절에 니느웨 성읍이 회개하여 재앙을 면했습니다. 니느웨 성읍이 회개하여 재앙을 면했습니다. คือว่าเมืองนีโนเวนั้นกลับใจใหม่แล้วนะครับเขาจะไม่ได้ทุบพิพากษา 요나는 이를 매우 싫어하고 성을 내며
하나님께 격렬히 항의했습니다. แต่โยนานั้นไม่พอใจเรื่องนี้บนกับพระเจ้านะครับ 자신이 처음에 다시스로 도망쳤던 이유가 있었습니다. เมื่อเขานั้นจะหนีไปตัดเสสนั้นมีสาเหตุนะครับ 바로 하나님의 은혜롭고 자비로운 성품 때문이라고 원망을 합니다. คือเขาก็บนพระเจ้าทรงเป็นมีพระคุณและมีเมตตานะครับ 요나는 차라리 내 생명을 거두어 달라고 토로합니다. โยนานั้นจะขออนุญาตที่ชีวิตของเขายึดไปให้แทนเขา 사는 것보다 죽는 것이 낫다라고 말합니다. เขาจะความตายดีกว่าชีวิตที่ต่อเนื่องนะครับ 이에 하나님은 내가 성내는 것이 옳으냐라고 꾸짖습니다. แต่พระเจ้าทรงตรัสกับเขาว่าเจ้าจะบนทำอย่างไรควรไหม 요나는 하나님의 자비가 자신과 이스라엘에게 임했을 때는 기뻐했습니다. เมื่อพระคุณมาถึงชีวิตในชาวอิสราเอลนั้นเขาชื่นชมมากนะครับ 그러나 원수의 나라 니느웨에 임할 때는 분노했습니다. แต่พระคุณของพระองค์มาถึงเมืองนีนูเวนั้นเขาจะโกรธมาก 하나님은 내 기준과 내 감정에 갇힌 신앙을 지적하고 있습니다. 내 기준과 내 감정에 갇힌 신앙을 지적하고 있습니다. พระองค์ทรงจะให้ชี้ให้การมาตรฐานของตัวและการอารมณ์ของเรานะครับ 하나님의 사랑과 자비는 모든 민족에게 열려 있는 것입니다. ความเมตตาและความรักของพระองค์นั้นเปิดเผยให้กับทุกชนชาตินะครับ 우리 교회는 이렇다고 하면서 하나님의 은혜를 제한하고 있지는 않습니까? เพราะว่าเราคิดเองว่าคริสตจักรของเรานั้นจะให้ทุกความขับพระคุณของพระองค์ 하나님의 사랑을 온전히 이해하지 못하는 데서 오는 교만일 수 있습니다. ก็พูดถึงเรื่องนั้นจากความรักของพระองค์นั้นไม่ได้เข้าใจเต็มนะครับ 내 머리로 아는 지식을 넘어서 하나님의 마음을 구해야 합니다. คือว่าเราทูลขอพระองค์หัวใจของพระองค์นะครับทูลขอพระองค์ว่าหัวใจของพระองค์ได้มาถึงเรา 요나는 하나님의 은혜롭고 자비로운 성품을 알았습니다. โยนาเขารู้ว่าความเมตตาของพระองค์และความเขารู้จักพระลักษณะของพระองค์ด้วยนะครับ 정확히 고백하는 지식도 가졌습니다. คือว่าเขามีความรู้ในกับใจด้วยนะครับ 그러나 그 요나의 지식을 다른 민족을 원망하고 판단하는 데 사용하였습니다. แต่ความรู้ของโยนานั้นจะให้ตัดสินให้ตักอื่นๆนะครับ 우리가 성경을 많이 아는 것이 필요합니다. เราก็ต้องควรจะรู้พระคัมภีร์มากมายก็ดีนะครับ 신앙생활에 오랜 30년, 40년, 50년 연륜도 필요합니다. แม้การดำเนินชีวิตในพระองค์นั้นอาจจะ30 ปี 40 ปี 50 ปีก็ดีเหมือนกันนะครับ 그러나 계속 옛날 얘기만 하고 있습니까? แต่ชีวิตของเขานั้นจะเหมือนเรื่องอดีตเท่านั้นด้วยกว่า 옛날에는 내가 젊었을 때에는 그때만 추억하고 있습니까? คือว่าเราจะคิดถึงเป็นเรื่องอดีตที่เวลาเราหนุ่มสาวนะครับ 그러나 신앙은 지금이 중요합니다. แต่ความเชื่อนั้นก็เป็นสำคัญที่สุดคือปัจจุบันนี้นะครับ 지금 내가 어떤 모습으로 하나님을 섬기고 있는가가 중요한 것입니다. พูดถึงที่ปัจจุบันนี้เราเป็นความเชื่อที่มีแบบอย่างไหนนะครับนี่สำคัญกว่า 내 삶 속에서 잃어버린 영혼들에 대해서 ในชีวิตของเรานั้น 되돌아보고 เราจะต้องหา 회개하고
눈물과 자비가 있습니까? เรามีน้ำตาไหลและมีเมตตาเพื่อคนที่ไม่มีความเชื่อนะครับ 만약에 영혼을 향한 눈물과 자비가 없다면 그것은 죽은 지식이요 죽은 믿음인 것입니다. ถ้าเราไม่มีเรื่องทั้งสองอย่างนั้นคือว่าความเชื่อที่ตายนะครับ 머리로 하는 하나님은 넘어야 합니다. เรา 하나님은 จะต้องข้ามไปที่ความรู้พระคำของพระองค์ 하나님이 진정으로 원하는 것이 무엇인지 알아야 합니다. เรารู้ตรงความต้องการของพระองค์ให้แก่เราก็ต้องควรจะรู้นะครับ 하나님이 진정으로 원하신 뜻이 무엇인지 알아야 합니다. เพราะประสงค์ของพระองค์ให้แก่เราก็ต้องทราบด้วยนะครับ 우리는 그 뜻을 마음으로 깨달아서 사명의 자리로 다시 외치는 성도가 되어야 합니다. เราต้องจำเป็นที่กับการเลือกของพระองค์นะครับและคำเราของเราเป็นเรื่องเราของพระเจ้านะครับ 4장 5절부터 8절까지를 줄거리를 말씀드리겠습니다. ข้อที่5ถึง8นะครับ 4장 5절에 요나는 니누웨의 멸망 여부를 끝까지 지켜보았습니다. โยนาที่เขาจะรอดูเป็นการพังล้มของเมืองนีโนเวนะครับ 성읍 동쪽에 초막을 짓고 관망합니다. เขาสร้างบ้านที่ชั่วคราวในทางตะวันออกนะครับแล้วก็เกิดขึ้นอะไรกับที่นั่นนะครับ 하나님은 뜨거운 햇빛 아래 있는 요나를 위로하였습니다. พระเจ้าทรงนุ่นใจให้โยนาในนั้นจะเป็นมีตนเดชสถานที่ตนเดช 박능쿨을 예비하여 그늘을 만들어 주셨습니다. เพื่อให้เขามีลมเย็นด้วยนะครับ 이튿날 하나님은 벌레와 뜨거운 동풍을 보냈습니다. และอีกวันหนึ่งนะครับคือว่าพระเจ้าจะให้พายุมาจากตะวันออก 박능쿨을 ลมพัดมาจากตะวันออกนะครับ 박능쿨을 말려버리신 것입니다. และให้ต้นไม้นั้นจะตากแห้งนะครับ 요나는 박능쿨 하나로 인해 크게 기뻐했습니다. คือว่าโยนานั้นจะเขาความชื่นชมยินดีเมื่อเป็นปลูกต้นที่นั่นนะครับ 그러나 그것이 사라지자 즉시 혼미해져서 다시 죽기를 구합니다. แต่ตากแห้งเรียบร้อยแล้วเขาจะต้องเข้าไปในเสาใจนะครับ 요나는 박능쿨 하나 때문에 기뻐했습니다. คือว่าเขาความชื่นชมยินดีเป็นปลูกต้นที่นั่นนะครับ 또한 요나는 박능쿨 하나 때문에 슬퍼했습니다. แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาอยู่ต้นที่นั้นก็อาจจะหนักใจด้วยนะครับ 우리를 가리는 물질이나 평안이란 보호막이 있을 때는 기뻐합니다. ก็เมื่อมีอะไรที่ป้องกันเรานะครับทางนั้นเราชื่นชม 그러나 그 보호막이 사라질 때는 쉽게 절망을 합니다. เสียให้ไปความป้องกันเรานั้นก็เรานักใจด้วยนะครับ 그 이유는 우리의 신앙이 눈앞에 안락함에 고정되어 있기 때문입니다. เพราะว่าอะไรนะครับคือความเชื่อของเราจะมองให้เป็นที่สันติสุขเท่านั้นนะครับ 우리의 기쁨은 일시적인 환경에 있지 않습니다. คือว่าความชื่นบานของเรานี้ไม่ได้เป็นชั่วคราวเท่านั้นนะครับ 영원하신 하나님께 그 마음을 두어야 합니다. คือใจของเรานะครับอยู่ในไฟพระเจ้านะครับ 우리는 삶에서 찾아오는 동풍과 같은 시련이 있습니다. ก็แม้ว่าชีวิตของเรานะครับมีการถล่มเหมือนที่ลมพัดที่มาจากตะวันออกนะครับ 그러나 그것 또한 나를 깨우시는 교훈의 기회로 삼아야 합니다. ก็เหตุฉะนั้นชีวิตของเรานะครับถึงมาตรงนั้นจะได้มีโอกาสที่ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ 우리 삶에 그 평안을 주었던 박능쿨이 마를 수가 있습니다.
แม้ว่าอยู่โรงเรียนนั้นอาจจะหายไปนะครับ 뜨거운 동풍이 불어올 때도 있습니다. อาจจะเป็นลมพัดที่มาจากตะวันตกนะครับ 그러할 때 요나처럼 불평하며 주저하기 쉽습니다. ก็ถ้าถึงเวลานั้นก็เราอาจจะบ่นกับพระเจ้านะครับเหมือนที่โยนานะครับ 그러나 하나님께서는 방등불뿐만 아니라 벌레와 동풍도 우리를 위해 예비하셨습니다. แต่พระเจ้าเตรียมไว้ไม่ใช่ว่าตนเท่านั้นนะครับเป็นสัตว์ต่างๆด้วยนะครับ 우리의 삶 가운데 고난은 나의 부족감을 채우는 영적 훈련의 시간임을 기억해야 합니다. คือว่าความทุกข์ในการดำเนินชีวิตของเรานะครับนี่คือเป็นให้ช่วยการด้านไฟวิญญาณนะครับ 4장 마지막 부분을 말씀드리겠습니다. ก็ข้อที่บทที่4เป็นล่าสุดนะครับ 4장 9절에 박능불 때문에 끝까지 성내는 것이 옳다라고 요나는 생각했습니다. ก็เขาคิดอย่างว่าต้นปลูกตรงนั้นตายแล้วนะครับเขาจะก็โกรธขึ้นนะครับ 하나님은 요나에게 마지막 가르침을 주십니다. ก็พระเจ้าสั่งสอนให้กับโยนานะครับ 너가 수고도 하지도 않는 그 박능불을 그토록 아꼈다. คือว่าคุณทานจะไม่ได้ปลูกไว้แต่ตายแล้วเขาจะต้องมีอิทธิพลต่างๆคืออะไร 하물며 좌우를 분별하지 못하는 영혼이 12만 명이나 있다. ฉะนั้นจะมีจำนวนมากคือมา120,000 คนนั้นนะครับเขาไม่รู้ว่าทางขวาหรือความหมายของทางขวาหรือซ้ายนะครับ 그리고 가축도 많이 있는 이 큰 성 니느웨가 있다. และมีสัตว์ต่างๆที่จำนวนมากด้วยนะครับ 내가 어찌하여 니느웨를 아끼지 아니하겠느냐 물으셨습니다. ที่นี่บอกว่าเราก็ต้องให้เพื่อนินเวด้วยนะครับ 요나서는 하나님의 질문으로 깊은 여운을 남긴 채 끝이 납니다. ก็ฉบับโยนานั้นล่าสุดนี้ก็ต้องมีจบไปที่คำถามนะครับคือคำถามของพระเจ้านะครับ 요나는 자신의 평안함을 주었던 박능불이 없어진 것에 분노했습니다. โยนาจะโกรธให้ที่พระเจ้าประทานให้เขานะครับ 그러나 니느웨의 수많은 영혼들이 멸망의 길로 가는 것에 대해서는 무관심했습니다. เขาไม่สนใจที่120,000 คนกำลังจะตกไปนรกนะครับ 하나님의 심장은 언제나 천함과 귀한 영혼들에 향해 있습니다. คือว่าหัวใจของพระเจ้านั้นจะมองให้ที่คนที่เสียหายนะครับ 마지막 질문은 하나님은 내가 어찌 아끼지 아니하겠냐 마지막 질문을 하십니다. ก็คำถามสุดท้ายว่าเราจะเพื่อให้เขาด้วยนะครับ 이 질문은 오늘날 우리들에게 향한 질문인 것입니다. นี่คำถามนี้ไม่ได้ให้กับโยนานะครับคำถามให้กับเราด้วยนะครับ 우리는 혹시 내 가정, 내 교회, 내 사업이라는 작은 박능불이 있습니다. คือว่าเรามีครอบครัวเราเองและธุรกิจของเรา 우리는 이 박능불의 이 그늘에만 만족하고 있지 않는지 생각해 보아야 합니다. เราจะต้องคิดดีๆแล้วว่าเราอยู่ในชื่นชมในต้นใต้ต้นไม้ร่มเย็นหรือเปล่านะครับ 이 교회 밖에는 수많은 죽어가는 영혼들이 있습니다. นอกเหนือบทนั้นจะมีหลายคนที่กำลังจะตกไปนรกอยู่นะครับ 우리는 그들에게 눈을 감고 있는지 생각해 봐야 합니다. เรามองเขาแต่ว่ารับตาหรือเปล่านะครับ 내 아니만 돌보던 그런 이기심에서 벗어나야 합니다. เราต้องเล่าจากประโยชน์ของตัวเองนะครับ 우리의 시선이 영적으로 무지하여
방황하는 수많은 영혼들을 향해 있어야 합니다. สิ่งที่สายตาของเรานะครับ ต้องให้มองที่คนที่เสียหายในพระเยซูคริสต์นะครับ 하나님의 마음을 품고 복음의 발걸음을 옮기는 참된 사명자가 되어야 합니다. เราต้องจำเป็นนะครับเป็นการหน้าที่ที่ทำตามการเลือกของพระเจ้าให้แก่เรานะครับ 내 안에 편협한 박능풀을 내려놓고 เราจะทิ้งความคิดของตัวเองนะครับ 주님이 아끼는 느웨로 가서 เพื่อให้ไปถึงเมืองนีนเวนะครับ 모든 민족의 믿지 않는 영혼들에게 눈을 돌려야 합니다. ก็สายตาของเราจะมองให้ไปถึงนั่นนะครับ 결론을 말씀드리고자 합니다. สรุปนะครับ 하나님의 은혜는 내가 생각하는 방향으로만 임하지 않습니다. คือว่าการทรงนำของพระเจ้านี้ให้เรานำที่ให้ความคิดของเราเท่านั้นไม่ใช่นะครับ 나 중심적인 신앙을 경계해야 합니다. เราต้องระมัดระวังที่เพื่อประโยชน์ตัวเองนะครับ 요나는 하나님의 자비가 자신과 이스라엘에게만 임하는 것으로 여겼습니다. โยนาคิดได้เลยว่าความเมตตาของพระเจ้านี้ให้มาถึงของเขาและชาวอิสราเอลเท่านั้น 원수 나라 니느웨에 임할 때에 매우 싫어하고 분노했습니다. แต่เขาโกรธที่พระคุณของพระเจ้าถึงมาเมืองนินเวนะครับ 우리는 요나서를 살펴보면서 나의 기준과 감정이 하나님의 성교적인 비전보다 앞선 것을 지적하고 있습니다. พูดถึงฉบับโยนานะครับการมาตรฐานของตัวเองตามที่อารมณ์ของตัวเองนี้อิทธิพลให้การเข้าโปรเซสขยายไปนะครับ 하나님의 자비는 모든 민족, 모든 인종의 경계를 완전히 뛰어넘습니다. ความเมตตาของพระเจ้านั้นจะข้ามไปได้นอกเหนือไปได้ชาวชาติเป็นอารมณ์ต่างๆนะครับ 요나의 시선은 멸망해 가는 영혼들에게 있는 것이 아니었습니다. สายตาของโยนานี้ไม่มุมมองที่คนที่เสียหายไปพระเยซูคริสต์นะครับ 우리는 어떻습니까? เช่นเดียวกันชีวิตของเราเหมือนไหมนะครับ 내 가정, 내 ครอบ 사업, ครัวเราการธุรกิจของเราและการลูกหลาน 나만의 박능풀에 갇혀 있습니까? เราจะอยู่ในบทเรียนของตัวเองอย่างเดียวหรือเปล่าครับ 태국과 라오스 성도 여러분, 그리고 동역자 여러분, แม้เป็นพี่น้องไทยและเราและผู้ร่วมงานด้วยกัน 복음 전도 사명은 내 생각과 내 열심과 내 뜻을 관찰하는 것이 아닙니다. คือว่าการเลือกเข้าประเสริฐของพระองค์นั้นไม่สำเร็จความคิดและความพยายามและความแข่งขันของเราก็ไม่ใช่นะครับ 오직 하나님의 뜻과 예수 그리스도의 복음을 있는 그대로 전하고 나타내는 것입니다. คือว่าการเลือกของเข้าประเสริฐของพระองค์นั้นนะครับก็ตามที่น้ำพระทัยของพระองค์และเข้าประเสริฐของพระองค์ให้ประกาศให้แก่ผู้อื่นต่อไปนะครับ 복음의 전도의 주인공은 내가 아닙니다. คือว่าการฮิโรการประกาศเข้าประเสริฐของพระองค์ก็ไม่ใช่ของเราเอง 나의 이름을 드러내거나 내 주장을 관찰하는 것이 아닙니다. ไม่ได้ให้การยกขึ้นนามของเราและคำกล่าวของเรานะครับ 오직 예수 그리스도가 삶의 주인인 것을 고백하게 하는 것입니다. เพราะว่าชีวิตของเราเป็นเจ้าของชีวิตของเรานั้นเป็นพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับ 복음 전도의 사명은 나를 비우고 내 안에 계신 그리스도께서 역사하시도록 내어드리는 순종의 걸음인 것입니다. การเลือกของเข้าประเสริฐของพระองค์นั้นเราละทิ้งความคิดของเราและสำแดงพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราคือทางที่ฉบับนะครับ 태국과 라오스에 믿지 않은 영혼들을 살리기 위하여 เ
พื่อให้คนที่ไม่เชื่อในไทยและเรานะครับ 일어나 외치기를 간절히 기도합니다. ให้ทุกคนจะยืนขึ้นและประกาศให้แก่ผู้ที่ไม่เชื่อพระองค์นะครับ 일어나 선포하기를 간절히 기도합니다. ลุกขึ้นและกล่าวด้วยนะครับ 이상 마치겠습니다. แค่นี้นะครับ 감사합니다. ครับตอนนี้33นะครับพัก15 นาทีนะครับแล้วก็มาร่วมกัน